ลเช็คไมค์ฮัลโหลอินโทรอีกแล้วตามนั้นเลยนะโอ้ในสุดพี่ก็ว่างสักทีโอ้โหขนาดนั้นเลย30 ชาติผ่านไปนี่ไวเหมือนกันนะนี่แหมสุดยอดอะไรนะไม่เข้ามาพักหนึ่งนี่มีอะไรมาใหม่เนี่ยฮะอะไรวะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งเนาะขอเพิ่มเสียงหน่อยแป๊บหนึ่งโอเคของมาใหม่มีอะไรเนี่ยเหรียญเหรอหยุดแล้วนี่พี่หยุดแล้วพี่หยุดแล้วพี่หยุดแล้วไม่ใช่เหรอเห็นไหมเนี่ยหยุดแล้วของใหม่ก็มีเหรียญเอาไว้เปิดสุ่มเหรอ300 อันเท่าไหร่วะหน่วย10ร้อยพันหมื่น125 บาทเหรอ อะไรกันเนี่ย2 คนนะฮะแล้วก็กล่องเคออสเหรอไม่เอาเฮ้ยอันนี้อะไรมาใหม่อ่ะอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะสมบัติมังกรสีนินเหรอทำไมนี่มันดูถูกจังเลยฮะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะโอ้โหขายหมดแล้วบัตรสุ่มประจำเดือนนี่หมดแล้วเหรอไวมากโอ้ได้ตังค์10,000เมื่อวานไม่ได้ล็อกอินได้กล่องโอ้อะไรนี่อ่ะเก็บตังค์ก่อน10,000นะก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ10,000ฮ่ามาอย่าสร้างห้องเล่นกันมีใครดูไหมเนี่ยคงไม่รู้หรอกใช่ไหมคงไม่มีใครรู้หรอกว่าพี่มาเล่นคงไม่มีหรอกใช่ไหมบอกวิธีเปิดให้หมดมีอะไรเปิดให้หมดฟักทองดีเติมไม่หน่อยไม่ได้หรอกโอ้อะไรเนี่ยอย่างกับพี่มีเหมือนกันนั่นแหละพี่ก็ยังไม่มีเลยเฮ้ยนะอย่าแป๊บนึงรับก่อนมีอะไรรับได้บ้างรับไปก่อนโอเคทรงผมต้องใส่อะไรดีเนี่ยนี่เหรอบวก8บวก5บวก10อันนี้มันจะใส่ไม่ได้บวก5ใส่ไปเถอะนะอย่าเรื่องมากถุงมืออะไรดีอะดีครับใส่เลยดีปอกแขนเลยแล้วกันใส่ปอกแขนนี้ไหมนะหรือใส่อะไรดีเลือกไม่ถูกแล้วของก็ไม่ได้มีเยอะเลยนะทำไมเลือกไม่ถูก เนาะโอเคอย่างอื่นนะไม่มีละอันนี้ใส่เป็นชุดนะก็ตามนี้แล้วกันเหรอก็ดีนะเราเนี่ยทำไมไม่เห็นส่งมาให้พี่บ้างเลยอ่ะ ใช่ไหมโอ้ขนาดนั้นเลยเป็นธรรมดาใช่ไหมอันนี้อะไรเนี่ยชุดเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันได้5มาก่อนเนี่ยแล้วค่อยกดสักอันนึงสัก5 อันไม่ใช่สักอันโอเคมาโอ้ทำไมวันนี้ห้องเยอะจังมีคนชวนด้วยดีมากตั้งชื่อห้องว่าอะไรเนี่ยโอเคดีมากไอ้หนูทำดีนะจ๊ะน้องจ๋า ตั้งชื่อห้องได้ดีมากอย่างนี้เอาไปเลยเปิดหน้าหน่อยไม่เปิดไมค์เปิดไมค์ด่านอะไรเป็นด่านบอสเนาะบอสอะไรก็ได้จัดมาสวัสดีครับสวัสดีครับผมหลังจากที่หายไปนาน ซึ่งผมก็หายไปหลายวันอยู่เหมือนกันไม่ได้มาสตรีมเสียงเมาเชียวขนาดนั้นเลยเหรอแหมพี่ไม่ได้เมาขนาดนั้นพี่แค่เมากว่านั้นนิดนึงคนน้อยมากเลย
ก็ดีนะก็ดีจะได้คอมแล้วก็เอาคอมมาเล่นสักทีนะคนหายไปไหนหมดคนไปอยู่ไหนหมดเนี่ยคนหายไปไหนหมดเนี่ยไม่รู้สินะอ้า ทำไมเราเนี่ยมีปัญหาอะไรกับพี่นะฮะอ้าวซับน้อยให้ทำไงอะให้พี่ช่วยไงล่ะเนี่ยนั่นน่ะสิซับน้อยต้องทำไงอะพี่ก็ไม่รู้สินะว่าซับน้อยแล้วต้องทำยังไงเรื่องซับน้อยอย่าถามพี่นี่ซับไม่มีเลยถึงกับซับจางเลยนะพี่เนี่ยหายไปไหนกันหมดเนี่ยอ้าวไม่มีใครมาเลยไม่มีใครมาเลยหรือคงจะต้องไปที่อื่นกันอ๋อเหรอขนาดนั้นเลยนั้นไปเล่น8 คนก่อนก็ได้มั้งนะว่าอะไรเอ่ยว่าไงอ๋อโอเคไปห้อง8 คนก่อนไหมอ้าวเหรออ๋อไปเปล่าประกาศบอกว่าพี่สตรีมแล้วเดี๋ยวไปสร้าง8 คนเล่นก่อนแล้วกันคนหายไปไหนกันหมดเพิ่ง2 ทุ่มเองนะเนี่ยฮ่าซับน้อยขึ้นทำไมซับน้อยขึ้นอะไรคือน้อยขึ้นเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นโอเคอ้าวเมื่อไหร่พี่จะแจกอีกนั่นน่ะสิรอพี่มีเนาะแล้วพี่ก็ค่อยแจกซึ่งพี่ไม่มีพี่ก็ไม่แจกชื่อห้องไปเนาะอยู่ระดับ normal 8 คนขนาดนั้นเลยเหรอเรานะฮะโหดร้ายมากมาเล่นด้วยได้ไม่มีปัญหาเข้ามาเลยอยู่8 คนเนาะอยู่ห้อง8 คนเดี๋ยวพี่ขอกดก่อนแล้วกันหาให้เจอนะ8 คนมาละ1 นั่นสินะ8 คนระดับ normal นะ
ปิดไอเทมปิดเหยียบไว้เวลาหาจะหาเจอง่ายหน่อยชื่อห้องเดาเองเลยส่วนด่านจะเป็นแบบสุ่มดีครับอะไรกันเนี่ยอะไรโอเคเดี๋ยวพี่บอกก่อนถ้าพี่แจกนะเดี๋ยวพี่จะบอกก่อนอะไรเนี่ยเขียนอะไรเนี่ยอะไรเอ่ยทำไมอะไรเรามีอะไรห้อง8 คนเนาะขนาดนั้นเลยแหมคูณ5ด้วยอ๋อตอนนี้คูณ5ด้วยก็ดีเลยเนี่ยคูณ5ด้วยไปต่อคีย์บอร์ดแป๊บนึงเฮ้ยอย่าไปอายที่เราเนี่ยนะทำอะไรลงไปแล้วก็รับผิดชอบด้วยแล้วกันนะ ขนาดนั้นเลยหน้าพังนี่พังกว่าเดิมอีกแม่นี่ก็เพิ่ง2 ทุ่มนะคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยอ้าวค้างอีกแล้วดีมากโอ้ครับฮัลโหลครับสวัสดีครับผมน้องแต่เสียงเขาได้ฮะเล่นอยู่คนเดียวไปไงวะพี่เล่นคนเดียวสิเหงาไหมใครวะโอเคเก็บไว้ไปก่อนเลยใครไหนใครอะอ๋อ FC พี่เองFC มีแล้ว FC พี่คนเนี้ยชายหญิงพี่ชายหญิงฮะชายหญิงไม่กระเทยก็กระเทยควาย อยากรู้ถามเขาสินะเขาตอบมาแล้วนะฮะเดี๋ยวตอบแค่จุดนี้นะเหรอตอบแค่จุดนี้นะเดี๋ยวแป๊บไม่รู้พี่เล่นอยู่ลบเพื่อนพี่ขนาดนั้นเลยเหรอแม่พี่ว่าไม่มีหายเลยสักคนนะรู้สึกว่าเพื่อนพี่ก็จะอยู่ครบนะในเทลนะฮะลบที่ไปออกจากเพื่อนในเทลเพื่อนเต็มรู้สึกเพื่อนยังอยู่ครบเลยมาผมเล่นด้วยพี่เสียใจแป๊บรหัสเก่ากูไปแล้วสรุปไม่ได้ใช่ปะใช่ไม่มีใครช่วยผมเลยพี่เห็นในคนที่ทำของผมหายอ่ะเขาจะคืนให้ผม10,000ทูมันนี่ขนาดนั้นเลยเห็นบอกแล้วกูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ๋อใช่ลืมไปเลยวันนี้เขาไปเวียนเทียนกันที่วัดทำอะไรวะวันนี้วันพระวันอะไรวะลืมเอาเป็นว่าวันอะไรสักอย่างอ่ะ
วันอะไรสักอย่างถึงเข้าไปกันอะ นั่งพูดเองว่าวันพระตัวเองเฉยไม่รู้ว่าวันอะไรกันแน่ รู้แค่วันพระอะไรสักอย่างอะอ้าวคนมาเต็มแล้วไป30 คนดีกว่า ไปไหน ไปห้อง30 คน ไปทำอะไร หึ ไปทำอะไร ไปโดนลุมโทรม อ๋อต้องไปหาสาวไอ้ยไม่เอาหาชาย กดออกแป๊บกดออกแป๊บอย่าสร้างก่อน เดี๋ยวพี่รออยู่ อ่า เล่นด้วย มันผิดที่ฉันเลย ใครวะเนี่ยโอ้โหในที่สุดคิมก็มาได้สักทีนะ โอ้โหดู พลาดไปทุกวันเลย เอ๊ะมาแต่สร้างห้องเสร็จ กดละสร้างละ30 คน ไหนว่าให้เชิญพี่โอเค อ่ะ ตามแล้วติดตามได้แล้ว เข้ามากันเลยเข้ามากันเลย ด่าเลยเนี่ย อ้าวต้องด่านบอสอยู่แล้วสิเล่นทั้งที อื้อหือชิบหายแล้วกู ยังไม่หายอยู่ดีครบด้วย อื้อหือไม่ครบเลยผมเนี่ยดูตัวละครกันไหมดูชุดของผมดูครบไหมล่ะ ต้องฮันหรือโหดแบบนี้ใช่ไหม อ๋อวัน กลับเลย วันอาสาเหรอ ขธมดพี่ขอธรรมดาอีซี่อีซี่เลยอีซี่ อีซี่อะไร ไม่มีเหรอ เฮ้ยไม่เอา โอ้มึงดูทรมานเด็กทรมานจนจัดการกับฉันเลย ไม่ก็คือว่าถ้าเราเล่นเนี่ยมันต้องแบบฮาร์ดคอร์ โคตรฮาร์ดคอร์วงเล็บประชดมา อ้าว ชิบหายเปิดผิด อ้าวเราก็มาสิตามมาสิอ้าวอยู่นี่นี่เออ กดได้เหรอ กดไม่ได้ไม่ใช่ รอกี่คนปะ ขึ้นไป8 คน อ่า ไปลากคอใครมาก็ได้ไป พี่พวกแกพี่พวกลามพี่พวกมา7 คนขึ้นผ้าเลยครับ ต้อง10ต้อง8 คนไม่เหรอ8 คนไม่เหรอ ก็ ที่ถูกอ่ะ ก็7 คนไงไม่รวมหัว มันก็เหนื่อยใจ กลุ่มใจจริง เนี่ย7 คนแล้ว7 คนกูยอมไม่อยากเถียง ๆ มา อะไรเนี่ยพี่ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนายหนู ซีโร่ อะอะไรวะ เดี๋ยวอ้าว อ้าว ผมละ อีกอ้าว อ้าวแล้วผมล่ะอาริกาโตชังเมชังเปชังเปคุงเคยวะ ฮะ ชังเป อะไร ไม่รู้ว่าอ่านคอมเมนต์ของพวกของพี่วะ อ่ะ ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกอ่านได้แค่อาริกาโตไอชังเป้คุง ฮะ อะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย ไม่รู้ อันยองอาเซโยในที่มาครบเลยกูได้ใจตอนเนี้ยตีเป้หน้าหลุดออกไปแล้ว เฮ้ยยังใจเย็นแหมเล่นตกใจเลยแล้วจอดำพอดีด้วยนะ มา โอ้ยเอาเหรอ เอาโชว์ ไปหน้า ไปไหนก็ไป เอาไปก่อนอยู่นั่นแหละ ไปไหนก็ไปให้มันชนกับพี่พอ เฮ้ยด่านนี้ผมไม่เชียร์นะพี่นะอุ้ย อ๋อแปลขอบคุณพี่เป้อ๋อทำดีมีแปลด้วยแหม ไอปลาหมึกไอตัวแม่ปลาหมึกนึ่งตาตูดมาแล้วช่วยกูด้วย นั่นน่ะสินะงงอะไรเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยว่างงอะไรอะไรเราเนี่ยเรางงอะไรเราเนี่ยฮะ ผมไม่อยู่แล้วพี่ ฮะ ปลาหมึกแม่งมาแล้ว อะไรพี่อยู่หน้าปลาหมึกแล้ว ใจเย็นสงสัยคนข้างหลังบ้าง ไม่อะพี่พร้อมตายอยู่หน้าปลาหมึกละโอ้โหโดนเกตโอ้โหโดนโอ้โหดับแล้ว ให้หลบไงซ้ายก็วนเกตขวามาวนเกตข้างหน้ามาสายฟ้าโดดปุ๊บแล้ววนเกตแล้วโดนสายฟ้า โกรธดีที่สุดเป้ครับสวัสดีครับโอ้โหโดดเป็นไม้โอ้เลยกู
โอ้โหตายกูรอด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 เว้ย เป็นอะไรที่แปลกนะดูใครแล้วชอบตายทั้งนั้นเลยเนี่ยนั้นเราอย่าไปดูเขาแต่ต้องกดสับรัว มีบิ๊กโบของจริงนะผมบิ๊กโบของจริงว่ะ ของปลอม บิ๊กโบมาของจริงว่ะ เฮ้ยของปลอมดูไงเนี่ยก๊อปมาชัดๆเนี่ย เจอกับพูดเลยพี่อย่าแย่งผมพูดดิ เฮ้ยนี่ซื้อจากโรงเกลือแท้ๆก๊อปเกรดเอซะด้วย ตัวใหม่มายังไม่มาเนาะ ของผม AP ได้โอ้แค่พันเดียว โอ้นี่20,000โอ้โหอะไรกันเนี่ย พี่พาผมเข้าปาร์ตี้ดิ พี่ได้4,000ปาร์ตี้อะไรไม่มี ทำไมกดต่อ อ๋อใครคุยกับพี่เป้สำเนียงญี่ปุ่นไม่ได้เลย ไม่เข้าใจสักคำเลยใช่ไหมพี่ใช่ไหมตอบมาโอ้โหอันนี้ จัดไปด้านไหนก็ได้ไม่มีปัญหา อันนี้กินการหนีเมียนะครับเพราะรู้ว่าผัวไปนั่งหาสาว เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ดูนะว่าจะได้สเตย์ไหมเนี่ยช่วงนี้ก็ยุ่งเหลือเกิน มีของก็มีโค้ดไหมให้ไปเนี่ยวันนี้ ไม่มีจะมีได้ไง โอ้แล้ววะ ไรอ่ะฮะ ขอหน่อยพี่นะ เอ้าก็ไปขอไอ้ก้าวดิมันได้มาไม่ใช่เหรอ 500คนยังไม่ให้ผมเลยเนี่ยขอมันยังไม่ให้เลยมีเด็กเปรตนั่นน่ะที่ง่ายนะของตายก็มีความหมายเช่นนั้น ไม่ของตายก็กองไว้ตรงนั้นแหละ มันผิดที่ฉันยอม ไม่กินยาแก้แพ้เชื่อพี่กินยาแก้แพ้เดี๋ยวก็ชนะได้นะอย่าเพิ่งยอม โอเคมุกนี้ผ่าน โอเคอะไรเดี๋ยวพี่ก็จับ KO ตลอดน็อกเอาเลยป่ะ โอ้เดี๋ยวดูลูกกิ้งก่าพี่ ลืมไปว่านึกว่าใส่ชุดเกตอยู่ แหมจะเล่นเก็บเกตเฉยเลยพี่อะ ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งเมาโอเคตายแบบเดี๋ยวมา ชวาบกระเด็นปิวเรียบร้อยดับ อะไรเนี่ยเอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ที่โหลเว้ย อย่างน้อยก็ไม่ที่โหลเว้ยแหมภูมิใจมากเลยไม่ใช่ที่โหลนะฮะ ดับอีกแล้ว บอกแล้วมองใครนี่ต้องตายทุกราย ไม่ต้องสงสัยอะนะที่ตายกันเนี่ยเพราะว่าพี่มองนะดับอีกแล้วอ้าวเดี๋ยว2 คนสุดท้ายใครดีพี่เล็งคนหลังแล้วกันอะคนหลังสเต็ปเทพอยู่แต่คนหน้าสเต็ปก็ดีกว่าหรืออาจจะเป็นคนหน้าหรือคนหลังซ้ายขวาเอาคนไหนดับเรียบร้อยไม่น่าเชื่อบ้าอะไรเรียกทำไมเลย ที่1ฟุก พี่ต้องที่ไว้ใจอัพแล้วครับ อีกพี่ได้5,000เองขนาดบวกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเอา5,000พี่ของพี่5,000เอง เปิดกล่องก่อนเดี๋ยวพับทันทีเปิดกล่อง จัดมานะได้หมดพี่ได้หมดไม่มีปัญหา กุญแจอยู่ที่รถแล้วกุญแจอยู่ที่รถแล้วกดดีฮะ นะต้องเอานี่ไงโอเค พี่ขอฉลามได้ป่ะขอฉลาม พี่ไม่ได้หัวตอนนี้พี่หัวแล้ว ไวมากเลยต้องให้คนในนี้ก่อนเขาขอมามีคนเชิญเข้าปาร์ตี้ด้วยทำดีหนู อันนี้เหรออันนี้ปะ ผมโอ้โหอะไรวะใจร้ายอ่ะ โอเคอันนี้เนาะเข้ายัง
ไม่อะเขาไม่เชิญผมเลยอะ กดละ ใจร้ายมากเลยครับผมไม่เชิญผมเข้าปาร์ตี้นะ เนาะ ผมขอสาบแช่งนะครับผม ขนาดนั้นเลยแหม ไอ้โฟกมาดิ อะไรอ่ะ สวัสดีครับผมในที่สุดผมก็ว่างฮะ หลังจากที่ห่างหายฮะ ไม่ทำอะไรกันอยู่ล่ะ นั่นสิครับ ถามอะไร กำลังเล่นหน้าอยู่ เล่นได้ด้วยเหรอฮะ คุณชัวร์เขาแอบไป อ๋อ กูไม่ได้ไปไม่ได้แค่โหลด ใช่ครับได้แค่โหลดฮะ ไม่ต้องห่วงแล้วพี่ไม่ได้มาแล้วว่ะ ใครอะใครอะ ไอ้ ใครอะ ไอ้ ฮะ ไม่เจอกันนานฮะ นึกว่าตายซะแล้ว เดี๋ยวของคุณ ฮะ เต้นเลย แช่งมาเลยดิ เขาตายกำลังเก็บเลือดอยู่คนนี้ข้าวคนนี้ไม่ได้มา อ๋อฮะ คุณดีถังอยู่ไง อย่างนี้ต้องโลบอกกันสักหน่อยไหมฮะ เอ๊ะ ครับ รอบล็อก ที่ได้เก็บเอสหรือที่ไปโชคดีนะที่ได้เก็บเอสนะ ตาย อืม เป้ขอให้โชคดีมีใจกับความตาย อะไรพีทีซีเฉียดกา เอ๊ะถ้ามีเวลาว่างนี่เลยอยากให้มันช่วยเก็บเลือดเดี๋ยวแหละ ฮะ เกมอะไรฮะ ตอนเนยนี่แหละ อ๋อ ได้ครับได้ เดี๋ยวถ้าว่างนะฮะ เดี๋ยวจะมาช่วยเก็บครับ เจ้าเรนเนอร์ ทำอะไรอยู่เนี่ย สตรีมอยู่ฮะ นานๆจะว่างทีก็สตรีมให้น้องๆก็เห็นหน่อย ว่าพี่เป้ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังไม่ตายฮะ เอ๊ะที่ได้คนใหม่อะนะ ฮะ ดีแล้วที่ได้อีกแล้วล่ะ เหรอครับ ก็ดีครับ เป็นอะไรที่ดีฮะ เอ้ย เฮ้ย มาตอนเจ้า ดีแล้วออกตัวเลยออกตัว ไหนไม่เห็นมีใครมาฆ่าเลยไหนปกติจะมีคนมาฆ่านี่หว่าทำไมด่านนี้ไม่เห็นมีคนฆ่าเลย เพื่อนๆเนี่ยมาแล้ว ฮะ ได้จบแล้วปะ ยังครับยัง จ้ะ ฮะ วันนี้ใส่ชุดใหม่เดี๋ยวนะ เฮือ ใส่ชุดเอส ดับเรียบร้อย พอเวลาครบแล้วเดี๋ยวจะเปิดกล่องไดมอนด์ดู ก็ดีฮะ ผมไม่ได้ออนเวลาทิ้งเลยเนี่ย ตัดก็ไม่ได้ออนเวลาเอา ตลก ว่าอะไรเค็ม ดูหนัง ตอนนี้ EP คูณ5อยู่ฮะ จะไม่แต่งงานตามตรงกันเดิม ยังไม่จบกับเพลงนี้อีกเหรอฮะ ก็คนมันโสดนะครับ เฮ้ยถามวอตัววะ อะไรครับถาวร น้ำได้บัวไฟถามวอจริงด้วย ใครครับ อืม เมื่อกี้เปิดไปเมื่อกี้ได้อะไรมาได้ทำบัวถามวอซะงั้น อืม แย่จริง แม่มีกลัวลืมชื่อด้วย เอ้ยเพิ่งจะเข้าไปหน้ามามันก็โทรเรียกละ ใครโทรฮะ นี่ไงถามเนี่ย แป๊บหนึ่ง ถามไม่ เดี๋ยว ถาม ดีได้เดียวอ่า เลยอ่ะวันนี้อยากได้มังกรสักตัวจริง ก็ดีครับ มังกร ตัวเดียวจะพอป่ะฮะ อ้าวค้างเลย โอ้โห อะไรนี่อะกดแล้ว วันนี้ใช้เป็นเบล่า ครับดีครับ สามแวมไพร์ เทลอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นเทลนึง ครับผม จะเติมเทลนะ จากมา จะเลยฮะ กลับมาเทเหมือนเดิมนะเติมเทลเรียบร้อยแล้ว เป็นคนที่มันหมดใจ ไม่ได้ลืมอ่านนะ พี่ขี้เกียจอ่านของเราอะ เขียนอ่านเขียนก็ยาวไปดูว่าเมื่อวานเป้ได้ลิสต์ไลฟ์สตรีมสอนอยู่ ไลค์ครับ กี่ทุ่มอ่ะ คุณลุงก็เข้ามาดูอยู่ฮะ มีใครดู ไลค์ในโทรศัพท์ฮะ ไลค์ตอนเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วฮะ ละใครบ้างอยู่นะ มีรู้แค่ว่ามีคุณลุง1 คนแล้วก็คนอื่นอีกใครไม่รู้อีก2-3 คนฮะ ละ ครับผม แต่เขาได้เขียนตอบอะไรมาไหม มีครับมีเขียนอยู่แล้วฮะ มีใครบ้างล่ะ
มีคุณลุงแล้วก็คนอื่นอีก2 คนครับที่เขียน ส่วนอีกคนไม่ได้เขียนฮะ มันมีแต่คนแก่มีคนแก่เขียนคนเดียวอะ มีคนอื่นด้วยฮะ อีกคนนึง คนแก่เนี่ยคนแ อีก2 คนดับแล้ว ไม่ได้เขียนยาวนะฮะก็เขียนเรื่อยๆและลบเรื่อยๆฮะ คงจะเป็นบางเองนั่นแหละเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ เขามาถามสบายดีไหมฮะ ตอนรอบล็อกเคยเล่นพี่ ตอนเข้ามารอบแรกเขาเขียนว่า ฮะอะไรฮะก็สบายดีไหม เขาเขียนว่า สบายดีไหมแค่นั้นแหละครับ สบายดี ฮะ อันเนี้ย ครับผมแล้วก็สักพักก็ชวนคุยไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวจะพาไปกินส้มตำกำลังกินอะไรนะตำบักฮุ้งอะไรสักอย่างเนี่ยฮะลืมแล้วฮะ ตามบักฮู ฮะอันนั้นแหละฮะเขาบอกเดี๋ยวจะพาไปกิน จะพาไปกินข้าวขาบอ่ะก็ไปเขาเล่นเขาเป็นตลกแล้วเขาก็ต้องเล่นตลกตามสเต็ปเขาจะปล่อยเขาเล่นตลกไปเลยเขาชอบเล่นตลก ถ้าชอบเล่นตลก เขาชอบเล่นต ไป ลก เล่น มาก ตลก อยากว่าความสมัยนี้เขาบอกไว้ที่นี่แหละ ฮะ เขาจะบอกไว้แยกสาเหตุเขาเล่นตลกไปเพราะอยากมอบความสุข จะมอบความสุขมอบสุข จะเป็นเกมเป็นความสุขดีหรือเปล่าเขาไม่อยากเห็นใครเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ดีครับ เอาเลยพี่เขาเติมเทลแล้ว ทำเป้ ฮะอะไรฮะ ห้องได้อย่าง เข้าได้แล้วครับเดี๋ยวตามมาได้เลยฮะ เดี๋ยวพี่ตามไปที่หลังนะครับ ผม แป๊บหนึ่ง ครับ ขอเติมแป๊บหนึง ขนาดคูณ5นี่ EP ผมยังได้แค่หลักไม่กี่พันเองฮะ4,000 5,000เอง พี่ว่าพี่ได้เยอะวะ ทำเป็นโผล่ เพราะพี่ยังลดน้อยอยู่เชี่ย ไอเราก็ไม่ใช่สายเติมได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วฮะ พี่สายเติมเลยพี่ไม่ได้สายเติมตอนนี้พี่ใช้พลังเทพ เป้ ทู ที่อยู่ไหนแล้วตัวของพี่อ่ะ นั่นเลยครับอ๋อเจอแล้วฮะ นานๆทีจะใช้ทีพลังเทพทูเนี่ย ตัวเองไม่เกี่ยวว่าตัวเองอยู่ไหน อยู่ข้างหลังฮะกิ้งกา วันนี้ที่ใส่ปีกข้างเดียวมาวันนี้ปีกข้างนี้เป้เอาไป ไหนวะฮะหาไม่เจอ ลองเปิดดูข้อมูลดูดิ หาตัวไม่เจอ ดีอยู่ดึกได้แล้ว เป้เป็นคนขโมย อ๋ออันนี้เหรอฮะ มัน ผมก็นึกว่าอันไหนปีกันนี้นี่เอง พอดีว่าเป้ขโมยไป จำได้ฮะว่าก่อนหน้านี้ชวนอาร์มไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนอยู่ฮะ ผมไม่อยากเล่นหรอกแต่กลัวมีเวลาแถมมาด้วย มันก็เป็นสิ่งที่ดีฮะ ก็คงต้องระวังไว้ก่อนนะ เล่นจิโฮเหรอโอเค ใช่ครับบางเซิร์ฟจะมีจริง อ๋อใช้พลังขอใช้พลังเทพทูแป๊บหนึ่ง ๆอ้าวชิโฮสิไปเลือกอะไรเนี่ยขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสองมันแคสทำบ้าเลยดี เป้พี่เรียกว่าเป้มาให้ด้วยแหละ มีผมมาแล้วเหรอฮะ ถึงเวลากลับมาแล้วเสร็จผม ครับผม เป้อยากหัวเราะแล้วกันนะ ฮะไม่ว่ากันครับ เดินไปเอาอะไรอีกวะเดินเข้าไปเริ่มงงแล้วแต่อะไรเข้าไปอยู่เนี่ยอันไหนบวก เพ เย ราะ อะ ว่าพี่เพิ่มสีน้ำตาลไปให้เป้โดยเฉพาะเลยอ่า อืม เดี๋ยว ผ้าดาความเร็ว 11 อ่ะจัดให้ละ ต่ำเนี่ยอันดับเติมเลยนะ โอ้ยแบบต้องสองคนไม่ครับไม่หยุดเลย มีอะไรเพิ่มแรงไหม ไม่ครับกูไม่หยุดเลย จัดกดแล้ว อย่าเพิ่งกดดีครับที่กูเชียร์ถามมันก่อนเดี๋ยว อ้าวเหรอครับไม่ทันแล้วครับ สองคนนี้มันเชียร์ถามไม่หยุดเลยเดี๋ยวมันจะเข้ามาจริงกว่าวะเมื่อกี้ถ้าไม่รีบกดมันเข้ามาจริงเนี่ย ใครเข้ามา ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ใครเข้ามา ไม่อยากให้มัน เอา ตาม แค่นี้ก่อนแล้วกันเชิญพี่ทีดิ ไม่ทันแล้วครับเพิ่งกดเริ่มเมื่อกี้ฮะ อ้าว พี่เป้เคยเล่นโรบอกไหมเคยเล่นเนาะ เอ้ย เราบอก โอ้โห เล่นนานอีกแล้ว แอะเป็นแรงที่สูงมาก ซองเบิร์ยูเดอร์ เติม เอื้อ เ
อุ้ยใครได้โกรธวะ มีคนได้โกรธแล้วเหรอฮะโอ้โหโกรธเต็มที่มาเลย แรง ดับไปลวด เอาให้ล่วงเลยนะ เป้มันหายไปไหนวะ ฮะอยู่ที่2ครับเฮ้ยทำไมอยู่ที่2เฮ้ย ผมว่าวิ่งลังท้ายนะทำไมอยู่ที่2ได้เนี่ย ไปเซตสงกรานต์แล้วกันไม่มีเซต ไม่ อื่น ใช่น้องกู ไม่ทันแล้วครับ ดับแล้วฮะ ผมอยู่ที่4เลย เฮ้ย ปีนี้มีอะไรมาใหม่ๆบ้าง ยังไม่ทันระวังตัว มัน3,000หมดเลยเหรอมันมี2,000มันบอกว่าเหลือแต่2,000ไม่เจอ เป้ที่ยังรอด ครับเห็นแล้วฮะเหลืออยู่3คนครับ จะหาจะคงจะแก้แค้นให้เป้ได้เปล่าไม่รู้ได้เลย ไม่เป็นไรฮะ แก้แค้นได้เปล่าวะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน2,000เคส เฮ้ยจะออกไปยังไงวะมา เอาแทนดี ถึงเวลาสาบแช่งแล้วฮะ ดับไปซะ วิ่งเดี๋ยว ทำไมไม่ตาย แล้วพี่รอเอง ดับไปซะ ดับไปซะ แรง12เอง ดับไปซะ ดับไปซะ เป็นตัวนี้ก็แรง12 ดับไปซะ เป็นนี่เหรอเป็นนี่ก็ต้องใส่เซตวาง ดับไปซะ ดับไปแล้วฮะ วิ่ง ตอนนี้ก็เหลือที่1กับที่2 โอ้ยเหนื่อยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าเชื่อฮะแหม่สุดยอดจริง นี่ใส่ขาวมาทั้งตัวเลยเนี่ย ๆ นี่ไปกูไปทาแป้งมาเยอะเลยเนี่ยอ่านมาเนี่ยโอ้ย เซตผู้ชายมันไม่ค่อย ถ้าทำ เจ็ ไม บ กูไม่ได้การดสักใบ ไม่ค่อยเจ็บในเรื่องเซตผู้ชาย เอาด่านไล่ด่านไล่ เลี้ยงก็รู้สึกยังไงอยู่เดี๋ยวพี่ไปด้วย ลืมโอ้โหจบเลย ลืมไปเปิดกล่องฟินิกซ์แล้วเปิดไข่ฟินิกซ์แล้วได้ไอ้นี่ฮะได้รองเท้าฟินิกซ์ทองคำมา เอาเซตไม่ตำมาเซตนี้ แต่ว่าไม่มีอันผสมครับฮะ มึงมีปาร์ตี้ไหมชวนหน่อยดิ เดินลุยเข้าไปในปาเต้ชนนมกับสาวๆดูสักทีชนนมกับเธอคงแฮปปี้ใครหัวตี้โยนหัวตี้ไหมาให้ผมเร็ว กลายเป็น ๆแต่ อะไร แต่มีตี้ไปมัน ที่ ก็ อยู่ห้องนี้ใช่ไหมใช่ห้องนี้ป่ะนะ จะบอกว่ามีตี้ไปมันก็ไม่มีหัวตี้ครับ ไม่มีไอ้ตี้เนี่ยฮะสุ่มวะสุ่มไหนวะ จะถูกมั้ง สุ่มบอสอันนี้อะ กระเด็นหมดอะแรงแค่12เอง แรงแค่12ใส่เต็มที่แล้วเซตประจำเริ่มเซตประจำยังไงพรุ่งนี้ก็ได้ไหมคอนก็ไม่เสียดาย อ๋อไม่ต้องเราไม่ต้องส่งให้พี่หรอกกดเลยแล้วกัน ยังซองอยู่ มีใครแรงเท่าไหร่วะเนี่ยมีใครแรงเท่าไหร่บ้าง ลืมดูเลยตัวนี้เท่าไหร่วะน่าจะ10เท่าไหร่เงี้ย10กว่าๆเอง โอ้โหแรง13แต่ก็เบียนเราไม่ค่อยกระเด็น เราแรง12ต่ำกว่าหน่อยเอง ด่านอะไรอย่าถามพี่เลย โอ้ก็แรง15 แรง15กระเด็นเลยแรง15กระเด็นเลยอะเฮ้ยอีกแล้วโอ้ โดนเขาหา วนกลับไปทำ มัน ไม มันไม่บอกเลยว่าเลี้ยวซ้ายไปทางนี้พี่ก็ตรงมากเดียวเลย มันมีบอกอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ มันไม่บอก ทำไมของพี่ไม่มีบอกครับ ของพี่มันไม่มีบอกบั๊ก พี่ ไง เป็นราคาอะไรหรือเปล่า มันบั๊กมันจะบั๊กเป็นบางครั้ง พี่ไอซื้อคอมใหม่เลยฮะ ไม่ได้คอมเป็นที่ตัวเกม ไม่เป็นไรครับซื้อคอมใหม่เลยฮะไม่ก็บริจาคคอมเครื่องนั้นให้ผมใช้ เจอในกราฟิกดีด้วยอุ้ยโยนไปละ คอมเพื่อนมีโยไปน้องเราซื้อคอมเพื่อนใหม่แล้ว ให้ผมด้วยฮะ น้องไว้ทำงาน เดี๋ยวผมออกค่า EMS เองฮะ โอ้โหแรงเยอะเกันไปไหนเนี่ย จะปัดเด็ก มองแล้วแรงกันเยอะ นี่จะปัดที่เด็ก เอาเหรอฮะ กระเด็น เมื่อกี้ไม่น่าลงมาแล้วพลาดเลย ผิดทางฮะ ต้องแต่มันชอบวิ่งมาหา แล้วความเร็ว9ความเร็วนี่ทีนี้น่าจะเกือบ10มั้งมันก็เบรกไม่อยู่อะดิ ก็ความเร็วน้อยๆเราก็แบบไปทางนั้นไปเห็นนี่รีบเลยจับได้ความเร็วเสร็จเยอะอีก
เอกไม่อยู่ คุณอย่างเงี้ยใส่ ดับอนาถเรียบร้อยครับ ใครโดนเบียด ผมโดนเกตชนฮะ ดับไปอีกแล้ว โอ้โห เริ่มดับเรื่อยๆแล้ว เหลือ6 คนเท่านั้น มีคนเข้าแล้ว โอ้ยฉันรอดอยู่เว้ยยังรอดอยู่ทำไมฉันเล่นอยู่ที่2 ประเด็นดีแม่ทำไมใส่เสื้อขาวมาเยอะจัง นั่นสิฮะทำไมผมไม่เห็น พี่คน ได้เลย ที่ไม่ใส่เสื้อขาวเนี่ย พี่ได้เก็บเงินแต่ ผมนี่ยังไม่ได้กดสุ่มเลยฮะ ว่าทำไมยังที่2เหมือนเดิมวะนักษาใครข้างหลังนะ นั่นสิครับใครฮะ ไอ้ที่หมายเอ้ยเดินผิดทาง ใครอยู่ข้างหลังเสียชื่ออยู่วะ ไม่น่ารีบตายเลยนะฮะ เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ อย่าเพิ่งเปลี่ยนด่านนะนี่ด้วนไม่เป็นด่านเลยมันสุ่มด่าน สุ่มครับสุ่ม มันแค่ท่า โอ้พระเจ้าจะเดินถูกไปเนี่ยเอาตัวพาราไปก็ว่าเร็วเกินเหตุก็พุ่งไปนู่นเลย เอาเฮียมาให้กี่ไอ้หน่อย ครับ นะ จัดเลย ครับ ตัดคลิปอยู่เหมือนกัน เอาละฮะแหม เป็นคลิปแบบฮาๆนะ ฮะก็ดีฮะ พร้อมยังครับพร้อมยัง ไปเราประกอบให้ อุ้ย มีเพลงประกอบไปด้วยนะฮะ ดึงนะตามป้ามตามป้ามเลย ยิสไปครับเฮ้ยอย่าเพิ่งกดได้ไหม ก็ไปจ้า อย่าเพิ่งกดได้ไหมเป้เดี๋ยวไปซื้อบัตรดีๆก่อน ครับผมได้ครับได้ เดี๋ยวไปได้ มา ซื้อ เลยนะ ซื้อบัตรดีๆก่อน มาอีกทีรอกันจะได้โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย อั ถูกอันไหมเนี่ย ขอเปลี่ยนตัวแป๊บถ้าแปลด่านนี่ขอเปลี่ยนตัวเลยอะ ถูกอันปะวะเหลือนี้ เดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บนึงพี่ขอแต่งตัวตัวนี้ก่อนนะครับ ผม แรงมันค่อนข้างจะเซตเดิมใส่ดีไหม เจ๊คุณบอก ใส่อะไรดี ใช่ป่ะ ดีกว่า แกคุณจะบอกว่าคุณไม่เก่งเรื่องประเทศนะ อย่าไปกลัวฮะ มัน ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องเลยฮะ ไม่ใช่ไม่เก่งฮะแต่ไม่รู้เรื่องเลยฮะ เป็นคล่องมันต้องใช้ความเร็วคล่องตัว อันไหนวะ เลี้ยงกูอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ กระทิงไหนวะฮะ สัตว์เลี้ยงอยู่ไหนวะ อันไหนด่านกระทิงวะอ๋อกระทิงเจอแล้วกระทิง โอเคเจอกระทิงแล้ว อันนี้พี่จะรอดไหมเนี่ย อันนี้คือจะเวียนหัวหน่อยเนี่ย ความเร็วแค่8เองนะ ไม่เป็นไรครับ ความเร็วแค่8ไม่ใช่ปัญหาฮะ แต่มันอยู่ที่ว่า ค เรา วาม ใช้ เร็ว ก่ ดิ อน แรง8แรง8เองลมเบียกระเด็นเนี่ย คนที่คือข้ามทอดกำลังเข้า แรง8เอง กดแล้วนะครับ เดี๋ยวเขากดนะเว้ย ที่เราเล่น ไม่ทันแล้วฮะ นี่มันหมอโคงไม่ใช่เรื่อง มันกระทิง มัน ปะครับ ด้านไหน ด้านหลังกับด้านหน้า ไปด้านหน้าครับ อันนี้มันมีแค่ไปด้านหน้าฮะ หน้ามันจะมีด้านข้างมันเนาะ ด่านนี้เหรอฮะ ด่านนี้ด้านข้างน่าจะปวดหัวน่าดูนะฮะ มันจะเดินยากกว่าสมัยก่อนมันมีด้านข้างเดียวด้านข้าง นี่มีไว้ อ๋อใช่ครับใช่ จำได้นะจะไม่ เร็ว15แรง15เองโอ้โหนี่แหมสุดยอดเหลือเกินเร็ว15 หน้าก็ผมก็กระเด็นนะอุ้ยโดนเบียด พี่ไออยู่ไหน พี่ไม่ต้องห่วงพี่ตามกันอยู่แล้ว ใครจำได้ไหมวะลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นด่านนานแล้ว ซ้ายลงหัวขึ้นซ้ายลงหัวขึ้น X สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมครับผม เอ๊ะจำได้ว่ามันออกตรงไหน ซ้ายก่อนมั้งฮะ อะไรออกไปเลย บ้างวะลืมแล้วไม่ได้เล่นนานเลย ซ้ายขวากลางเป็นสูตรปกติฮะของเกมทั่วไป นั่นไงใช่ด้วยมั่วและถูกด้วย เป็นสูตรปกติฮะที่เกมเขาจะใช้กัน ดูแบบของเกมพวกนี้อ่านง่ายจะตายครับมีครับอยู่ข้างหน้า แต่ไม่รู้อีกกี่เมตรนะฮะ เนี่ย อ่ะเจอแล้ว แป้นแดงเนี่ย ใครโดนพี่เบียดกระเด็นวะ ไม่รู้ว่าผมเบียดใครกระเด็นนะฮะโอ้โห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  วิวเต็มไปหมดเลย เจ๊ทำไมผม ใครไปแล้วอ่ะโอ้ยใครโกรธ ผมอุตส่าห์หลบเข้ามุม เจ๊ก็เกต ป่าแล้ว ใครมาโกรธตรงกลางไอ้นี่เลยวะ ดูดูก่อนเพ่ตายก่อนมึงนะ ก็ใช่ไงฮะ ไม่รู้ว่ามีใครแพ้ตรงกลางแล้วนี่ไปโดนแม่งแรงเยอะจัดเยอะแล้วโกรธลงนี่เลย ต่อไอ้สองคนนี้มันน่าจำดีแน่เลย ก
จำดีก็ เขาจะจำดี ดับลงไปแล้วครับ แสดงว่าเขาต้องมีวิชาเยอะเขามีนักบอลหรือเปล่าวะ เขามีวิชาหงอคงฮะ มีวิชาปีนป่ายไต่กำแพงฮะ ไปยืมใบพัดวิเศษหน่อย พัดวิเศษก็ไม่ใช่ใบพัดครับ พัดวิเศษเฉยๆฮะ เองอยู่ตรงกลางแน่ๆเลยพี่เบียดกับเองนะพี่เลยตายฮะ แล้วพี่จะไปนึกว่าทำไมขามันเล็กจังวะ นั่นสิครับ ผมค้างแล้วเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้ว เหลือ2-3 ตัวรอดอยู่ใครมันจะเข้าไปใช้เหมือนกัน อย่าไปกลัว ทางนู้นก็แค่กระทิง กระแทกไปเลย ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่งคน ตาเชียร์ให้มึงรอด ไปกระทิงมันเดี๋ยวจะถึงหัววะ ไปก็ทิ้งเลยหัวน างยิ่งจอกกับนางวิ่งไล่ ดีก็ดีแล้วที่ไม่อยู่พี่โลอะเอาตัวความเร็วมันนี่แม่งได้เปรียบแต่ว่าเสียแรงมันน้อยใครได้เอ็กพีแดงเหรอวะ 25,000เองฮะ 25,000แดง 25,000เองครับ 25,000เอง เดี๋ยวใส่ตัวเลขรับ EP แป๊บหนึงฮะ เล่นพาดาดีกว่า EP เข้ามาแล้ว มันไม่ค่อยมีเซตนี้เซตสำคัญเซตอื่นไม่เลยบวกความเร็วขึ้นมาเดียว ผมไม่เห็นมีอะไรเลย มีแค่นี้แหละฮะ มีแค่นี้ทำไมเปลี่ยนที่กระเด็นตลอดเลย ผม11เองนะฮะ นะที่8อะที่8อะเอ๊ะกระ ครั เด็ บ นเลยอะ ก็ดีครับ เนี่ยที่8เองแต่ความเร็วพี่เหนือน่าจะเหนือกว่าเองเปล่าฮะหรือเปล่า ไม่น่าจะ แป๊บเดียวพี่ทานฮะความเร็วพี่11พาดา11แต่ว่าแรง8เหมือนกัน ต้องไปเรียกเขาจะขอบอกว่าของ่ายๆหน่อยดิแต่กูไม่มีความจ ฮะ เทมด้วย โอ้โห ไม่ต้องเทมมั้ง ตายแล้ว จะวิ่งให้มึงเนี่ยไม่เดิน ำแม่กูจะบอกว่าแม่ปวดหัวนะเว้ย อย่าเทมเลย จะดีกว่า แน่ ปล่อยเอฟเป้คนเดียว ผมเพลงอะไรผมเพลงไม่ทันบุกเลยไอ้ที่มันวิ่งมันวิ่งเดินหน้าใช่ไหมวะจำไม่ผิด ขับวิ่งเดินหน้าฮะ เดินหน้าฮะ เดี๋ยวแม่งไปวิ่งถอยหลังไว้อีกดียิ่งเล่นพาดาเบรกไม่อยู่ด้วย กดสปีดต้องเบรกไม่อยู่นะกลับหน้าไม่ทัน เออ ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยเวลาวันนี้พี่มีทั้งวัน ไม่เอานะเกรงใจ ครับไม่ดีนะเกรงใจครับ มีแม่พี่ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่พี่อยู่บ้านอยู่คนเดียว ก็ดีแล้วครับ บ้าน ดีครับดีฮะ โน่นเลยวัน มีไอ นั้นน่ะ แล้วเนี่ยก็มีพี่ไอก็มีพี่ไอไงอยู่บ้าน พูดอะไรเดี๋ยวพูดอะไรนะ ก็พี่ไอซ์ก็มีพี่ไอซ์อยู่ที่บ้านนี่ฮะ พี่ไอ้อยู่ด้วยอยู่บ้าน ก็ในที่อยู่ใน YouTube ดูดิ เอ้าเมื่อแหละอึนอยู่นั่นแหละ โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะลูกบอล ทำไมทุกคนไปกันรู้สึกจะล้มกันเลยทีนี้ คิดไปเองครับ คิดไปเองฮะ จะเบียดขอร้อง ยาอยู่ แล้วไปแล้วอยู่ข้างๆเดี๋ยวโดนเบียดบอกความเร็วมีมังกร เอื้อ ใครโดนพี่เบียดกระเด็นเลยวะอุ้ย อุ้ยแหลกเพราะแหลกถึงหลบได้ครับ ผมนี่สุดยอดมากเลย เพราะแหลกถึงหลบได้ครับ ฟ้าสุดยอดจริง เอ้ยทำไม3 ทางมันมาไวอย่างเลยฮะ ๆตัวแต่ต้องอัญเชิญกระต่ายมาแล้ว ไม่ได้เอากระต่ายลงอะฮะ ไปเดียวกระต่ายลงกระต่ายยังงีบอยู่ อ้าวโอ้โหอย่างน้อยก็ได้ที่2หรือเปล่าคาดว่าต้องที่ 4เลยอะไรดีอะ พี่นี่ไม่ได้ตายเพราะอะไรนะโดนเขาบีบ ข้ามกาให้ดูที ไปเบียดเขา2-3 คนแล้วก็โดนเขาเบียดอีกทีหนึ่งครับ เอาตัวใครวะ
สุดยอดจริง ไม่ใส่หมวกคือมันรอดตลอดวะรอดตลอดวะรอดจนกราบเลยไม่ใส่หมวกเนี่ยมาอันนี้กิจกรรมมาบ่อยมากดูสองคนเนี้ยรับอนาคตกับรับปัจจุบัน ๆครับกายกายที่แรงเยอะอยู่ถ้าใส่เซตไอ้มีกายแรง ผมว่าที่หนึ่งน่าจะรอดนะฮะ เดี๋ยวหาเซตโจมตีก่อน แม่งจะเป็นคนในแช เซ ร์ ต เรา บ ที่ วกแรง คนหนึ่ง ครับ ใช่ครับ เฉพาะกายที่มีที่พี่มีเซตบวกแรงประมาณเกือบสุดแต่ว่าตัวอื่นแม่ง กายผมใส่ได้แค่ไม่ใช่ดิผมใส่ลาฟได้แค่14เองฮะ อ้าวไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วครับ จ้าพี่ใส่น้อย เหรอฮะ กายที่ใส่ประมาณ14ไม่รู้เหมือนกันประมาณ อ้าวเพลงมา เองมา เปิดเพลงให้คนนี้หน่อยชื่อเพลงมีชื่อว่าอะไร ปา นะ มปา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 มมา เลื่อนยศแล้วในที่สุดผมก็เลื่อนยศแล้ว เออ เลื่อนยศแล้ว ชื่อเพลงเขาอ่านยากเลยเป๊ะ พี่เพิ่งจะเลื่อนแต่วันนั้นนะ ฮะ เลื่อนแต่ ชื่อเพลงอะไรฮะว่าแต่ชื่อเพลงเลยครับ เปิดกล่องในห้องไม่ได้ ค่อยว่ากัน ตราปาไม่ต้องเพลงนี้ให้เขาเลย จะหรือจะเอาไอ้นี่ไปดีหรือจะเอาไอ้นี่ไปดีแลนด์แค่8เลยนะเนี่ย จัดมาฮะ จัดมา คิดว่าดีก็จัดมาฮะ คนหนึง เอา เปิ มา ดเพล ได้ งขอมา เก็บมันช้าเดี๋ยวพี่ขอเอากายขอแต่งกายมัน ครับผมแต่งกาย มึงเล่นเสียบขนาดนี้มึงกินเขาเลือดเลยมึง กายแป๊บกายพี่มันต้องช่วยกูจะใส่อะไรดีวะเนี่ย แล้วแต่พี่ครับไม่เกี่ยวกับผม เฮ้ยเดี๋ยวเอาโมเดลไปคัดไปให้เอาบอก อะไรนะฮะ แรงบวก2ไอ้ เอา บวกแรง เอาอะไรให้นะฮะ โมเดลไหมครับ โมเดลไหมครับ โมเดลอะไรฮะ โมเดลแบบไหนฮะ เป็นดี อุ้ยแม่งไม่บวกแรงเลย ตั้งโชว์ที่โต๊ะหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นกระดาษด้วย อ้าว เราไว้ก่อน ทำไมน้ำทำตัวอย่างนี้เนี่ย โอ้โห มันนานอ่ะ ทำไมน้ำเพิ่งรู้ทำไมน้ำทำกับพี่อย่างนี้ ทำไมอ่ะ น้ำเพิ่งรู้ว่าพี่เป้สตรีมด้วยนะเนี่ย ทำไมน้ำทำกับพี่อย่างนี้ นี่น้ำลืมพี่แล้วเหรอ ตลกมาได้ด่านี้นะทุกคนนี่ขำเลยเนี่ย จะแต่งกายหาเซ็ตไม่เจอมันนานรองเท้าพี่เยอะ ขายทิ้งไปซะมากเลยครับ รองเท้าผมแค่25,500เอง เอาพาดาเล่นพาดาเหมือนเดิม เป้ ถ้าเล่นเจ็ตชนต้องเล่นอีกวัน นี่ถ้าคนตลกมาได้ด่านี้ว่ามันหัวเราะแน่เลยเขาเขียนบ่อยมาก ฮ่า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  คนที่มือไวอย่างคนนี้เนี่ย เฮ้ย มันเล่นตลกด้วย โอ้โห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  โอ้ยไม่น่าอยู่ข้างหน้าเลยโดนเบียดอย่างเดียวเลย ไม่ครับไม่น่าอยู่ข้างหลังด้วยฮะ ระวังกระเด็นถอยหลังนะฮะ เฮ้ย อ้าวพิกามาละลุงพิกา เดี๋ยวต้องบวกความเร็วแล้ว เอื้อ เตียนโอ้ยใครมันเบียดข้างหน้ามันเบียดกัน ใครไม่รู้อะที่รู้ๆคือปลอดภัยไว้ก่อนฮะ ไอ้เป้นั่นเอง หน้าเบียดอย่างเดียวเลย ผมอยู่ข้างๆเจ๊ครับ ผมจะไปเบียดตอนไหนฮะ ปวดแต่กูทำไม กระเด็นบินไปแล้วจบแล้วฮะ พี่จบแล้วเนี่ยโดนเบียดโดนเขาเบียดเนี่ย นั่นสิครับ แต่ต้องเอาในตัวตำนานมาละที่เพิ่มที่เบิร์ดเบียดให้กระเด็นหมดเลยนะครับ ต้องเอาคืนฮะ ไม่ใช่ยังไม่รอดเลย ไม่เอาเซตความเร็วแล้วเอาเซตเบียดได้แหละเบียด เอาแรงให้เต็มคอครับ แล้วก็ไปบู๊ฮะ แล้วเราไม่สนความเร็วเราสนแรง ผมเร็วไม่ต้องฮะ เอาแรงอย่างเดียว น้องเขาวนกับ เบียดอย่างเดียว ว่ามันต้องวนมันกลับมาปัดกู อืม มันดูจอยเป้หรือเปล่ามันรู้หรือเปล่าเนี่ย ฮะเปล่าค มั รั น บ ดู เปล่า จอยเป้เนี่ยเดี๋ยวว่าไอ้เป้มัน ไม่น่าใช่นะฮะเพราะผมตายไปเรียบร้อยแล้วฮะ ไอ้เป้มันน็อกไปแล้วเนี่ย ยังดีนะนะไม่ได้ลืมพี่ ยังดี แต่ถ้าลุงลืมเองล่ะ ฮะ ถ้าลุงลืมเองล่ะ นั่นสิครับ ลุงเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยเนี่ย เขาอาจจะเผลอๆนี่นั่งดูอยู่ก็ได้ฮะ
พร้อมกับทำงานไปด้วย ทำงานไม่ได้เลยปัญหาคือกูร่างสร้างเกมคนเดียวไอเกมก็ไม่อยู่คงจะบอกเงี้ยนี่คือใครอยู่คนเดียว ไปแล้วหนึ่งคนทำไมผมต้องดูแล้วต้องตายกันด้วย แหมพวกมึงยังรอดเนาะมึงคิ้วหรือเปล่า เหลือคนเดียวเลยคนเดียว สุดยอดมากฮะ เงเลยระดั แล้ บ ว ห คน นึ่ง ทางห ก็ น้าไป เก่ง ได้ไงวะ ไม่รู้กระโดดข้ามได้ แล้วมึงข้ามกล้ามได้ไงวะ ต้องข้ามกาได้ทุกตัวเลย แล้วมึงข้ามได้ไง ผมไม่ใช่โปรนะพี่ก็ไม่เห็นว่ามีโปรแหละเพราะมันไม่ได้บั๊ก ดับไปแล้วฮะ อ้าวแล้วมันไปได้ไงวะงงเลย โอ้ยโคตรนานเลยเสร็จแล้ววะเนี่ย อ้าวแล้วไปได้ไงวะเนี่ย คนไหนฮะ ที่หนึ่งเหรอฮะ ที่หนึ่งอะไร ที่หนึ่งอ่ะมัน เหรอ ที่หนึ่งโกรธนาน สวัสดีครับ ที่หนึ่งนี่รอดโกรธ อ้าวแล้วไปได้ไงวะเนี่ยงงเลย อ่ะ ถ้าพี่บอกอยู่ว่าเขารอดเพราะโกรธ กูเนี่ยนะพารอดได้ มันกันมันมีอยู่เซตหนึ่งที่ว่ากันในนี่ได้อ่ะตัวนั้นอ่ะ มีจริงเหรอฮะ นี่ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ มี ฮะ มีไม่เคยเห็นเลย พี่เคยเห็นอยู่คนเขาใช้อยู่มันเป็นเซตอะไรของมันนั่นแหละลืม ที่แล้วมันจะได้พากิกาได้ ไม่ใช่เดินผ่านมันกระโดดผ่านยิ่งกา ถ้ามันเขามีแต่เซตกระโดดเนี่ย ใช่ไงถ้าพี่บอกอยู่มีเซตหนึ่งกระโดดยิ่งกา พี่ไอซ์ครับเสร็จยังครับ มันไม่ได้เดิน พี่ไอซ์ครับเสร็จยังครับ ไม่ได้รีบนะฮะ แค่พี่ไอซ์เสร็จยังครับ แป๊บนึงเดียว ไม่ได้รีบครับ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้รีบครับ ก็แค่ถามว่าพี่ไอซ์เสร็จ ทำ ยัง ไม ฮะ มีค้างทำไมมีค้างในนี่ ผม วะ ผมก็ค้างด้วย มาแล้ว แต่แป๊บนึงพี่จะใส่เซตหาแล้ววะลืมเลย เดี๋ยวขอเอาตัวนี้มาก่อน นี่ขอใส่เซตแป๊บนึงเด็กเย็นๆเราคุยกันได้เป็นเซตแป๊บ สาได้เป็นเมล่าแม่งปัดกู เอาเซตโจโรลี่หรือเอาเซต นี่ นี้ กะ ดี มันจะ วะ ได้เป็นเมล่าที่จะรอดแล้วเนี่ย บายบาย บ๊ายบายเลย ฮะ มีคนไปแล้วไงฮะ มีคนไปละ ครับ เพิร์ดนั่งทำงานไป เดี๋ยวพี่หาเซตบวกแรงมันนะ จะกดแล้วนะฮะ ลาก่อนครับพี่ไอซ์ อย่า โชคดีครับ อย่า ลาก่อนครับบายบาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เป๊ะ พี่หาเฮ้ย เป๊ะ ฮะ ตาเล่น ที่จะเขียนไดอารี่เอาไว้ ครับ ไดอา ที่ รี่ พวกเราเล่นดูด้วยกันเนี่ย ทำไม ครับ แม่ ก็ มี ดี แบบ ฮะ บวกอัตราเล่น ที่จะเขียนแต่พาร์ทแรกเลยกัน เอานี่แล้วกัน จะดีครับ บวกมาก ที่ บวก ที่ ไป เขียนกับเมย์นี่แหละ เอาแค่นี้แหละทำไมความเร็วมันเหมือนจักรตากหัวเอาตัวนี้ดีกว่า น้ำมันข้าวเหนียวหรือลูกตุ้มวะเมื่อกี้ อะไรนี่ หาเซตไม่เจอ ชื่อเพลงที่มีงูด้วยนะฮะ ชื่อเพลงที่มีงู แหม ชื่อเท่เหลือเกิน เพลงที่มีงูนะครับ ชื่อเพลงที่มีงูฮะ ยังไม่จบกับเรื่องนี้ เพลง อี ที่ ก มีงู โอ้ เพลงที่มีงูจัดไปเลย นี่เป้ทำรูปเนี้ย ฮะ ขอเพลงมีงูออกมาหน่อย คือเปิดไม่ได้เลยแม่งดูถูกติดไอ้นั่นนะโดนแบนติดลิขสิทธิ์ เพลงไม่ต้องหรอก หัวพี่นี่งูก็เต็มหัวแล้วเนี่ย ไปแล้ว เกี่ยวขนมมาให้โอ้ยไอ้เหี้ยโดน เอื้อทำไมผมชนคนแล้วผมกระเด็นเองเนี่ย แล้วกระเด็นถอยหลังไปไกลด้วย เข้ามุมเลยฮะ แต่มาเพียบเลยอ้ตัว ไม่น่าอยู่ข้างหน้าเลย ดับไปแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ดับ อ๋อ ยังมีชีวิตอยู่ อันตราย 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 จะเลย เอาไม่ว่าพี่ไอก็ใกล้ตายแล้วฮะ คิวความ โอ้ ร็ว เย่เย่ คุณแม่ง เออ ยากตรงนี้อ้าวเดี๋ยวไป อ้าว ยังไงวะ แป๊บนึง ยังไม่ทันโดนเลย ผมเดินบนรอบกิ้งก่าเฉยเลย ตาย พี่เดินได้ไงของพี่มันโดนกิ้งก่าทับตายอีกแล้ว นั่นสิครับ หลบพ้นแล้วนะฮะ แต่เข้าหลังกิ้งก่าตายครับ ของพี่ไม่ได้ของพี่มันหลบพ้นด้วยแต่ว่า ไอเนี่ยมันไปโดนด้วยอะไรวะ แอบ ปีกที่ไปโดนกิ้งก่าตายหาเลย แอบในด่านนี้ด่านเดียวนี่ก็เวียนหัวนะเป้ชัด นั่นสิครับ ปีกไปโด โด น นเล่นด่านนี้ด่านเดียวเอาคุณว่าเวียนหัวดูไม่ทางไม่ถูกอะ เดี๋ยวต้องหมึกต่อฮะหมึกต่อ การเสร็จก็หมึกฮะ เนี่ยเวียนหัวเนี่ยมันดูไม่ถอกอ่ะ ดูไม่ออกอะไรล่ะฮะ อะไรดูไม่ออกครับ ดูไม่ออกลูกบอลบังเต็มเลย อะไรบางเต็ม
ระดับสูงครับ บอลมาปึ๊บเลยฮะ กิ้งก่าก็มาเพียบเลย ผมกามาเยอะไปพอหลบโคตรยากเลยพอพี่เอาตัวนี้มาทีไรอ่ะแม่งควบคุมยาก คุมยากครับธรรมดาฮะบิ๊กโบคุมยาก มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พาดา ใช่ครับ เอาพาดามาก็โดนแหละโดนบวกโดน เตะมึงใช้สิ โดนชนอีก ฮะให้ลองเนสสื่อด่านนี้แหละฮะ เออ เอาตัวแรง ก็ถ้า เย จะ อะ ดี มาก็ นะ คว ฮะ บคุมยาก แหม่อยากรู้ฝีมืออะอยากรู้ฝีมือ ถ้าจะตายไวนะฮะ เล่นไม่เชื่อว่าเขาเล่นบ่อยแล้วอยากเห็นเต้เล่นบ้าง ดับเรียบร้อย มี เห็นพี่ชัวเขาเล่นบ่อยแล้วอยากเห็นเต้เล่นได้เล่นเนสสื่อกิกาบ้าง ลองให้ดูก็ได้ฮะ เพชรตึกอะยังผิดจริงกา เต้จะไหวเปล่าไม่รู้ รับรองครับ ตายก่อนพี่ไอซ์ ตายก่อน เนสสื่อที่ต้องเนสสื่อเนี่ยคือต้องปัดตูดก่อน นี่เอาตัวนี้ เชือกปัดผมอะไรใช่ปะ มีพาดาอย่างเดียวที่ควบคุมเยอะสุดใช่ไหมยังมาโหเล่นหมิงหมิงแม่งเลย ดี เล่น ครับ หมิงหมิงเลย จ จั บ ดเลยฮะ ง่ายๆดี เปิดเพลงให้หน่อยแล้วกันเพลงประกอบมา ฮะ กี้โดนอะไรไม่รู้รีคลิปกลับไปใหม่นี่ ขอใส่กัน เต้เห็นไหม ไม่เห็นครับ ปานแผ่นดินไหว เพลงนี้น่าจะรู้จักดีเนาะ อืม พี่ไอซ์เปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอฮะ ฮะเปลี่ยนตัวต่างหาก อ๋อเหรอฮะ ผมจะบอกว่านี่กูใช้ตัวนี้ดีกว่า เปลี่ยนชุดเลยละเปลี่ยนตัวเลยละ ทำไมผมไม่เห็นเปลี่ยนตัวเลยผมเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนทุกตัวครับมีเยอะ ล่ามาพี่ไอไม่ใช่ตัวเนี้ย ใครตัวอะไรเรา นี่ไงเนสสื่อ นี่ไงผมใช้เนสสื่อเนี่ยฮะ ไม่มี เป็นตัวที่วิ่ง ไม่มี เป็นตัวละครที่วิ่งเร็ว หรือไม่มี ครับ เป็นตัวที่วิ่งเร็วฮะ ฟังหลอนชื่นใจ แต่ล้มเมื่อไหร่ก็บันไซทุกทีฮะ ใจเด็ดสิลงมันเป็นแถวจะลงไปไหนโอ้ย อุ้ย อุ้ยกูไปรู้สึกโดนเบียดแกเด็นอย่างเดียวเลยมิงมิงกู คิดไปครับคิดไปเอง โอ้ย มิงมิงควบคุมง่ายหน่อยมิงมิงควบคุม ตามแผ่นดินไหว มันเริ่มยากแล้วสิเพราะมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ครับลาก่อนครับพี่ไอซ์ โอ้มึงโกรธแล้วเหรอวะ หลังมาแล้วเหรอฮะ มึงโกรธเลยเหรอวะโกรธเทียบเลย โอ้ไปก่อนเลยครับยุ่งเลยตรงนี้มาก ผม มัน เข้า เย มุ อะ ม อะ เล ไร ย ขนาดนี้ เอ้ยเฉียดตาย โอ้เอ้ย เอ้าติดไอ้นี่ตายเลยรู้สึกจะเบียดโกรธไม่ได้ เอ้ย ระดับย่าไม่เคยรอด เฮือแป๊บหนึง น้องตายเร็วเกินครับ พุ่งไปชนเฉยเลย ผมมีไม่ได้เร็วเกิน ความเป็นดูไปวะ ผมมีไม่ได้เร็วเกินนะ มีคนมาเบียดแล้วก็ติดตรงในขอบ ผมดีนะ ขอ ฮะ บหินปั๊บแล้วก็มาโดนทับเนี่ย ผมติดขอบหินแล้วดีนะครับ ติดมุมพอดีฮะ รอดตายครับ มีใครเป็นเดสสื่อไหม มีฮะมีแต่ว่าน่าจะตายกันไปแล้วล่ะครับ ให้เล่นกายไหม ยังรอดอยู่ ให้เล่นกายไม่จะเห็นหวยแตกที่ว่าฝ่าพวกนี้อีก แต่แม่กินกาไล่อยู่ เล่นไม่ ต้อง เป็ เป็น น พู ยา ด ไป เลย ที่ กา ขวด ย ไม่ได้พวกนี้ ไม่ เขายัง รู้ ร เล่ อน ด ยัง อ ไง ยู่ ดับไปแล้วครับ ผมเล่นแต่พาดาเป็น ผมบอกแล้วฮะ ผมมองใครก็ตายทุกรายแล้วฮะ ใจเย็น แต่เป็นคนนั้นคนนั้นเลยแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ อะไรฮะ คนไหนฮะ แต่อะไรเห็นคนที่ใส่ผมขาวอ่ะ คนไหนว่า ผมขาว อ่ะ ๆไหนว่า ไหนว่าคนนี้เหรอ อ๋อ คนนั้น เจอแล้ว แรงนึง ชิโฮะป่ะฮะ ชิโฮะ เคียวไงสัตว์หางฟ้าที่ใช่เลยหางฟ้าแต่ว่าขาว หัวขาวครับ เขาเรียกว่าบัวขาวอย่างวะ วัวขาว อ่ะชนะด้วย แม่มันรอดเว้ยรอดแหมอีกคนนึงไปมองดูอะไรวะคนนึงนั่งอย่าง นั่นสิครับ อ้าวหมดช่วงเวลาคูณแล้วเหรอฮะ ไม่น่าเลย อะไรอ่ะ หมดช่วงเวลาคูณแล้วฮะ
ดี๋ยวพี่ขอเอาไปแต่งตัวแป๊บ ครับ แต่งตัวทุกตัวเลยด้วยเกลียดจะมาแต่งตัวเต่าร อบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วขี้เกียจเล่นแล้วฮะไม่ไหวแล้ว อยากจะพักผ่อน ก่อนแล้วก็ได้ชิวๆอยู่ในด่านนี้ในห้องท้องดีเลยวะ อืม ฮะ ใส่อะไรดี ครับ วะ ก็นั่งชิวๆอยู่ในท้องก่อนฮะแล้วค่อยว่ากันครับ เหลือใครฮะเหลือใคร าหัวให้เป็น birthday มั้ง เราก็มานั่งฟังเพลงกันนี่แหละพอจบคลิป หัว แร ซั ก มบี้เอาหัวซัมบี้มา เฮ้ยต่อด้วย ไม่เหยียบจะกระเด็นกั ยัง น แต่งตัวไม่เสร็จ ไม่ทันแล้ว กูยังไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยกูยังไม่ได้ใส่ชุดโอลิมปิกเลย ไม่ทันแล้วครับ เป็นเซตนี้ดีกว่า มานิ้วไม่ต้องไว วันนี้ยังไม่ค่อยบวก อย่าโอ้ยปัดปวดเที่ยเลย โอ้โหโดนบิ๊กโบกระแทกฮะดีไม่กระเด็นครับ เฮ้ยไม่ขี้กามาไม่ขี้กาที่ยังใครล้มเมื่อกี้แล้วนี่เป็นกลัวแล้ว โอเคครับ โกรธได้เหรอวะ โอ้โหโกรธต่อหน้าต่อตาผมด้วย ว้าย ไป ไป เล ตั้งหลั ย กก่อน ไปกันอย่างรวดเร็วเลย เอ้ยมาเป็นสาระเลยนะเว้ย โอ้โหเฉียดโดนแล้วดับ รีบดับกันจริง เขี่ยเอ้ยกลัวจะใกล้เลย แม่ ๆมาเซ็ตใส่แป๊บ เฮ้ย ไม่รู้ตัวไปอะไรแต่เสื้อเลย ไม่ต้องกลัวนะว่าในไลฟ์สดพี่จะไม่อ่านแชทเนี่ยนะพี่อ่านเรื่อยๆนะ การโอ้ หนึ่ง ย สองต้อง ไหนวะ ไอคนข้างหน้าเหลือใครหมด ตามล่าบิ๊กโบครับตามล่าบิ๊กโบโหดก็โหด ไอ้อ้วนนี่ไปแล้ว วนรอบบิ๊กโบฮะโหดไม่โหดแล้วฮะคือต้องตายมึงต้องตายอะไรประมาณนี้ฮะไม่ตายไม่เลิก แต่มาดูเด็กนักเรียนบ้างเป๊ะ ยังอยู่ครับ เด็กนักเรียนเนี่ยยังรอดวะเขายังไม่จบชีวิตตรงนี้ นั่นไปครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เร็ว อยู่ข้างหลังเพื่อต่อ น่าจะท้ายสุดเลยมั้งครับเนี่ย น่าจะคนที่3มั้ง เหรอฮะแล้วคนท้ายสุดอยู่ เพ ไห ราะมัน น ไม่ได้อยู่ใกล้แม่หมึกนะเอาวิ่งมาจับ อ๋อเจอคนที่โหลแล้วฮะ กูยังรอดอยู่นี่ไง ใครครับ ผมว่ากูยังรอดเว้ย ไหนคะใคร เราจะไปจ้องดูคนนั้นฮะเพื่อการสาบแช่งฮ่า เอามา3ตัวรอด โอ้โห ไหม ดับมา3ตัวไม่รอด รีบ ว่ะ ดับกันจริง เป็นอะไรที่แปลกมากฮะอาถรรพ์บายพี่เป้ เอาเหลือ2ตัวละมีผิวมีทาแป้งกับหางดุ้น3 4 5 เข้าเส้นชัยแล้วฮะ มาโอ้โหสาวดุ้นกับกระป๋องแป้ง แหม่ ตัวมันขาวมากก็ดูดิ นั่นเลยครับ ขาวขนาดไหน ๆจะ ไม่ ถู เห็ ก นชัดเจนเลยแล้วเนี่ยโอ้โหมันเอาปีกมาเลยเนี่ยทาแป้งกับหางดุ้น อ้าวใส่ที่ก็ไม่ได้ แหมพอคูณ5หายปั๊บนี่อีกทีลงหัวภาพเลยฮะ ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงพันครับ ปกติที่จะถึงพัน ก็ถึง1,000อยู่ไม่ใช่เหรอดูถึงเนี่ย ของผม700 กว่าเองฮะ พวบลงไปภายในพริบตาพอทุกนี้ก็ตัวสุดท้ายคูณนี่4ละ เหรอฮะ ก็คงมาให้ได้กันเพื่อมาปั๊มกัน อันนี้ควบคุมดีอันนี้หาอะไรไม่รู้ พอทุกนี้มากี่โมงล่ะ อันนี้อัตราเพิ่มสอง พรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจฮะ ก็ต้องดูก่อนว่ามีทำอะไรหรือเปล่าฮะ ไอ้เหี้ยกายกูบอกปุ่มให้เจ็บ อย่าชมพี่เลยหนูจ๋า ทำไมอัตรา พี่สาบแช่งได้เลวขนาดนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะ มึงกดเหรอ เปล่าครับ ผมก็ออกแล้วไงฮะ กูยังค้างอยู่ไหม ผมก็บอกอยู่ครับ ว่าผมไปแล้วฮะ
โอ้ยกว่าจะไปเรามาไอ้นี่กันหน่อยไหม อะไรฮะ ถ่ายรูปไว้ จะแปะรูปไว้ หามุมเลย ใน ฮะ แอรี่ที่เราเล่นด้วยกัน ครับ เขียนเอาไว้ด้วย เดี๋ยวผมขอเปิดกล่องก่อนฮะ ไปกล่อง แปะไว้ข้างในในแอรี่ เออ จะเขียนเอาไว้ว่าเราทำอะไรกันบ้างนี่เราเล่นด้วยกันเอาไว้เป็นความทรงจำเป็นจังวะ ครับ รู้จักครับ ต้องจ เก็บไปเรื่อยๆจนถึงจีน่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับผม จนไปเรื่อย ครับ ๆว่าเราเจออะไรบ้าง ำตาลงอัตราเดิน ใครทำไมโดน ฮะ ไม้ใครอะไรหลุดฮะ ฮะ จะไป ไม่เห็นมีไม้ ครับก็ ผมก็จบเลยแล้วกันวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปนอนแล้วเหรอ เอ้มึงยังไม่ได้ถ่าย ครับ ก็ใจเย็นครับจบสตรีมเฉยๆฮะ รีบร้อนเหรอฮะ เออ รีบร้อน เขียนไว้ในแอรี่ ครับใจเย็นครับใจเย็น ด้วยกัน ก็เล่นเกมอื่นแทน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่าจะว่างเปล่าถ้าว่างก็มาน่าจะประมาณช่วงนี้ไม่ก็จะเร็วกว่านี้หน่อย โอเคฮะ